สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องหลักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาแจกสูตรนะคะสำหรับคนอายุ40บวกนะคะซึ่งเป็นตัวช่วยลดน้ำหนักและเร่งการเผาผลาญฉบับไร้น้ำตาลมาฝากนั่นก็คือสูตรน้ำมะพร้าวอ่อนนั่นเองค่ะใครที่อายุเข้าเลข4แล้วรู้เลยว่าการลดน้ำหนักมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะเหมือนตอนวัยรุ่นแล้วใช่ไหมคะกินนิดเดียวก็พุงออกกำลังกายเท่าเดิมแต่น้ำหนักไม่ลงนั่นเป็นเพราะระบบเผาผลาญเราเริ่มขี้เกียจนั่นเองค่ะเหตุผลแรกที่เราควรดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนเป็นอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของโพแทสเซียมค่ะวัย40มักจะมีปัญหาตัวบวมน้ำจากการกินเค็มหรืออาหารแปรรูปเยอะน้ำมะพร้าวมีโพแทสเซียมสูงซึ่งจะช่วยขับโซเดียมส่วนเกินออกทางปัสสาวะพอโซเดียมลดลงนะคะอาการบวมน้ำก็หายไปตัวจะรีนขึ้นน้ำหนักปุดตาช่างก็ลงเร็วนั่นเองค่ะและในน้ำมะพร้าวนะคะมีเอนไซม์ช่วยย่อยและเผาผลาญนั่นเองค่ะเมื่อระบบย่อยเราช้าลงการดื่มน้ำมะพร้าวจะช่วยร่างกายดึงพลังงานไปใช้ได้ดีขึ้นไม่เหลือเก็บเป็นไขมันส่วนเกินสะสมที่หน้าท้องนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูสูตรน้ำมะพร้าวอ่อนกันค่ะเราจะใช้มะพร้าวนะคะประมาณ1ลูกซึ่งเป็นมะพร้าวอ่อนนั่นเองค่ะเราจะขูดเนื้อมะพร้าวออกนะคะแยกเนื้อแยกน้ำกันนะคะค่อยๆขูดค่ะในลักษณะอย่างนี้ให้เป็นเส้นๆในลักษณะอย่างนี้นะคะขูดนะคะขูดทั้งหมดเลยนะคะเราจะใช้น้ำค่ะแล้วก็น้ำเปล่านะคะแล้วก็ใช้สารแทนความหวานนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะน้ำตาลรองห้างกล้วยหรืออิลิทิคอลนะคะหลังจากนั้นเราจะใช้ใบเตย2ใบค่ะมัดปมขยี้หน่อยหนึ่งนะคะเพื่อให้กลิ่นหอมใบเตยนะคะให้ความสดชื่นนั้นออกมานั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะเอาไปตั้งไฟค่ะตั้งไฟนะคะค่อยๆคนค่ะจนน้ำมะพร้าวนั้นเดือดนะคะคนตลอดเวลาค่ะพอน้ำมะพร้าวเดือดในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะหลีเป็นไฟต่ำค่ะใส่เนื้อมะพร้าวที่เราขูดไว้ลงไปค่ะต้มต่ออีกสักครู่นะคะให้เดือดอีก1ครั้งในไฟกลางค่อนต่ำค่ะหลังจากนั้นนะคะพักให้เย็นค่ะแล้วเรามาใส่ขวดในลักษณะอย่างนี้นะคะซึ่งขวดจะต้องทำการพาสเจอร์ไลซ์ก่อนนะคะการพาสเจอร์ไลซ์ก็คือลวกผ่านน้ำร้อนนะคะซึ่งการพาสเจอร์ไลซ์จะทำให้เราน้ำมะพร้าวเราเนี่ยเก็บได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะปิดฝาขวดนะคะเก็บในตู้เย็นได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะสามารถทำขายได้ในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะน้ำมะพร้าวนั้นมีประโยชน์มากๆแถมหน้าร้อนนั้นสร้างรายได้และเราก็ช่วยให้เรานะคะลดน้ำหนักได้ดีขึ้นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ